คุณพิทักษ์ครับผมได้ยินว่ามีกิจกรรมสุดพิเศษคุณพิทักษ์จะทำอะไรครับวันนี้ครับก็ฝึกวิชานะครับมวยไทยขั้นพื้นฐานนะครับให้กับนักศึกษาวิทยาฐานทั้ง3ชั้นตรีนะครับเป็นวิชาที่นรได้กำหนดไว้นะครับแต่ว่าผมมองว่านะวิชานี้เป็นวิชาที่ดีมากนะครับเพราะว่านักศึกษาได้มีวิชาไปป้องกันตัวนะครับและเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยอยู่ด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ